การเกิดขึ้นของเดอะแรปเปอร์ได้ปลุกกระแสของเพลงแร็ปให้กลับมาอีกครั้งแม้การค้นหาสุดยอดแร็ปเปอร์จะสิ้นสุดลงไปแล้วแต่ยังมีความประทับใจมากมายที่คนทั้งประเทศคิดถึงและอยากชื่นชมอีกครั้งสวัสดีค่ะสวัสดีครับและนี่คือรายการเดอะแร็ปAfter Shock นะคะเรารวบรวมความสนุกสนานความประทับใจมากมายไว้ในเทปนี้แล้ววันนี้ฮะวันนี้เรามีโชว์พิเศษเตรียมมาให้ดูกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็เราจะเริ่มกับคอนเทนต์เป็นพวกเพลงรักสุดกวนในรายการโหเยอะแยะมากมายมันมีเต็มไปหมดเลยพี่ไอ้จะมีอะไรบ้างเนี่ยไปดูกันเลยครับตื่นเต้นมากครับไม่ต้องตื่นเต้นเวทีนี้เป็นเวทีของคุณวันนี้ตอนนี้ คุณชื่ออะไรคะชื่อบิ๊กครับผมบิ๊ก AKA Organic ครับ Organic ครับผมทำไมอ่ะเป็นคน Eat Clean เหรอ ดูธรรมชาติดีครับ คุณเอาเพลงอะไรมาคะขอใจแลกเบอร์โทรครับ เอาว่ะเอาว่ะเป็นแนวสนุกสนุกไปครับผมทำไมถึงเลือกเพลงนี้อยากได้ใจครับเบอร์โทรบางทีได้บ่อยแล้วพี่อย่างนี้คิวเลยคิวนะผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปฟังเขาร้องกันดีกว่าไหมโอเคพร้อมเลยไหมฮะขอเสียงให้กับบิ๊กออร์แกนิกค่ะออร์แกนิกฮัลโหลปีเตอร์Come on. ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจลงทะเบียนเอาไว้ตัวกับไปใจเก็บรักษายอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้าฝากไว้กับฉันหัวใจกันเจอแลกเบอร์โทรฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจลงทะเบียนเอาไว้ตัวกับไปใจเก็บรักษายอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้าฝากไว้กับฉันหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรครั้งแรกที่เจอผมทะนุ่มสวยใจมันหวั่นไหวก็แหม่ทั้งคงทั้งหมวยรอเวลาผ่านไปโสบโอกาสเอารีบฉวยเดินไปขอเบอร์ทำไมเธอชอบให้หวยเชื่อมาแอบข้างใครเธอจริงๆเอ่ยออกไปคงมากมาย everything ที่เธอคุยในลิฟต์สเปซแน่นอนฉันไปกินกับความรักกันสงสัยไม่มีกันโลสไควินฉันนั่งเธอเราเก็บเอาไปคิดดูสักนิดขอแค่เบอร์โทรมีลมใจมาพิชิตไลน์ก็ยังดีกว่าเฟซไทม์วันนี้ถ้าปล่อยเธอผ่านไปคงเสียดายทั้งชีวิตเพียงเชื่อใจตัวลงกลับไปคิดดูยอมไปพูดแต่ฉันยกให้เธอเป็นพิทบูความห่วงใยที่ให้ไปแต่เพชรทองมีเธอในใจจะใครอื่นฉันไม่มองเธอก็ลองดูตามเนื้อผ้าคำเหมาะสมอยากกินอะไรจะทานบิ๊กซูหรือขนมไม่เกินที่ให้ได้เธอเอาไปฉันไม่สนไม่ต้องหวานเลี่ยนก็แค่ไม่ฝืนและไม่กลมผสมความรักที่มอบให้อย่างกลมเกลียวความสุขของเธอและฉันที่ไม่จำเป็นต้องชนเกลียวก็เลยจะเพลงความหามันจ้องและมองตาฉันจะรอกันอยู่ในห้องถ้าเกิดว่าข้อกระทบมาเธออย่าได้สงสัยสิ่งใดให้มากความตอนไปเจอหรือฝากขอตะความยาวเพราะว่าเรื่องพวกนั้นแค่ปัจจัยจากข้างทางเธอคือสิ่งสำคัญไม่ว่ายังไงก็ตามความต้องการไม่อาจตีค่าเวลาค่ะแค่เธอข้างเคียงดูแลจนเป็นเรื่องชินตาไม่ต้องสนใจกับพวกคำพูดแค่นินทาเพราะว่าฉันจะไม่ไปไหนไม่หายไปเหมือนนินจาโยฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจลงจะเปลี่ยนเอาไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษาให้ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้าฝากไว้กับฉันหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรสุดยอดสุดยอดเพลงคุณแบบติดหูมากอ่ะติดหูแล้วติดใจไหมครับเซอร์ไพรส์ลองแต่พยางแรกอยู่ๆอ่ะยืนอยู่นะแล้วก็พอคลิกแรกขึ้นมาเฮ้ปีเตอร์กูตกใจใครวะปีเตอร์ครับเพื่อนน้องรักผมครับใครมาใครนะใครมีเหงาแล้วปีเตอร์อยู่ไหนน้องชายครับปีเตอร์อยู่โน่นปีเตอร์อยู่นี่ปีเตอร์อยู่โน่นน้องชายเขาน้องชายเข
คัญคือไอ้บีทเมื่อกี้เข้าส่วนพยางค์แรกอะยากมากอยู่อย่างมันเข้าเลยแต่นี่เข้าตรงนั่นแปลว่าเขาจะต้องมีเซนส์เรื่องจังหวะแบบเยี่ยมดีและเซอร์ไพรส์เรามากด้วยคำว่าเฮ้ยปีเตอร์คนต่อไปค่ะพร้อมที่จะมาอารวาสแล้วไปพบกันเลยจริงต้องถามซะหน่อยแล้ววันนี้คุณมาเพลงอะไรคนมีเสน่ห์ครับคนมีเสน่ห์ทำไมถึงเป็นคนมีเสน่ห์ตอนแรกผมก็คิดไม่ออกครับว่าจะเลือกเพลงอะไรแต่ผมไปส่องกระจกสักพักหนึ่ง ผมส่องกระจกสักพักหนึ่งพี่ครับแล้วผมคิดในใจเอถ้าผมเข้าวงการบันเทิงเนี่ยนิชคุณจะโดนไล่ออกไหมนะเอางี้เห็นน้อยก่อนที่โค้ชจะหมั่นไส้แล้วไม่กดเรียกมึงเนี่ยเพอร์ฟอร์มดีกว่าอะไรผมต้องบอกก่อนนะครับคนนี้เป็นแดนเซอร์ประจำวงผมนะครับเพื่อความเป็นธรรมของผู้แข่งขันท่านอื่นและปราศจากข้อครหาครับผมจะขออนุญาตงดออกเสียงตรงนี้นะครับเพื่อให้น้องได้แสดงศักยภาพที่แท้จริงจะเข้ารอบก็ด้วยตัวเขาเองจะตกรอบก็ด้วยตัวเขาเองครับผมเหลือแค่3โค้ชเท่านั้นแฟร์แฟร์แฟร์เคนน้อยทำให้เต็มที่นะพร้อมเลยไหมคนมีเสน่ห์นะครับผมพร้อมขอเสียงปรบมือให้กับเคนน้อยร้อยลีลาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านาทุกท่านอาจกำลังสงสัยว่าไอ้นี่เป็นใครดูเหมือนคนบ้าไม่แน่ดิสเคนน้อยแต่ก็ลอยลีลาในใครที่พร้อมจะโยกชูมือเอาวันสู้ที่ไปถึงตัวผมจะดำแต่การกับทำผมสีชมพูให้คุณละได้จดได้จำแล้วผมอยากทำให้คุณได้รู้สาวๆเขายังเฝ้าอยากคอยเขาอยากให้เคนน้อยเข้ามาซอยที่รู้เฮ้ยรู้เยอะบอกเลิฟอยู่ก็เพราะว่าผมเล่นดูเล่นดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินเพราะพี่ยังสิงอาสิงอาซองแล้วหล่อเหมือนกับทีเจแล้วพี่ก็เท่เหมือนกับตูพีเอลดีแล้วเหมือนกับปู่จานแถมยังปากหวานเหมือนกับโจอีลูกใหม่ของวงการฮิปฮอปถึงขนาดพี่ก๊อฟเขายังว่าดูดิพี่ขัดพี่เขาว่ากันว่าแรปเร็วต้องมาเจอกับเอลเคนน้อยซีจีพอดูรวมๆผมมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆผมมีเสน่ห์มากมายชิวน่ารักไปไหนอยากให้น้องเปิดสิอาสิงอาซองแล้วมีเสน่ห์นี่คือเคนน้อยร้อยลีลาแซงอยู่มาควงเอวกับมาควงเอวกับมาควงเอวกับมาหมุนหน่อยหืบลีลาเยอะจริงๆร้อยลีลาจริงต่อให้ปู่ไม่กดขอทั้ง3คนเหยียบคันเร่งให้กับคุณเออขอบคุณครับผมครับสุดยอดกันหน่อยจริงๆแล้วถ้าผมมีสิทธิ์ผมก็ไม่เลือกคนอย่างเงี้ยไม่เลือกเหรอเลือกคนเจ้าชู้ไม่ชอบโอ้ยคุณพิษณุบุญยืนพูดความจริงสักทีเถอะนะไอ้ค่าตัวลูกน้องน่ะไม่เคยจ่ายแหมคอนโดนี่จ่ายจังนอกจากแร็ปเปอร์สายกวนเหล่านี้
ยังมีแร็ปเปอร์อีกคนที่กวนไม่แพ้กันนี่คือการกลับมาของผู้เข้าแข่งขันที่ปรากฏตัวในรายการ The Rapper เป็นคนแรก Yo Thank you มาแล้วเว้ยซิวๆนะครับวันนี้เอ้ฉันไม่ได้หวังความรู้จากการศึกษาให้หลักสูตรฉันไม่ได้หวังโภชนาจากแอลกอฮอล์ที่หมักบูดฉันไม่ได้หวังฉันไม่ได้หวังฉันไม่ได้หวังเพราะกลัวว่าหวังมากไปสุดท้ายจะกลายเป็นผิดหวังฉันไม่ได้หวังให้คนรักฉันไม่ได้หวังให้คนชังฉันไม่ได้หวังว่าชื่อเสียงนั้นไม่จะดับหรือโด่งดังฉันไม่ได้หวังฉันไม่ได้หวังเพราะกลัวว่าหวังมากไปสุดท้ายจะกลายเป็นผิดหวังฉันไม่ได้หวังรถสปอร์ตจะฝาขวดชาเขียวแต่ก็ลุ้นจนเหนื่อยทุกทีที่ส่งชิงโชคไม่ได้หวังให้ลูกกับพี่มันผลิตสเปิร์มดีไม่ได้หวังให้ทายาทมันดีกว่าพ่อในเดิมทีไม่ได้หวังของฟรีจากภาษีประชาชนไม่ได้หวังว่าคนดีมันจะมาเป็นรัฐมีตนแล้วถ้ามีคนบอกว่ากูให้เป็นสลีนใส่ฉันหวังว่าคงอร่อยกับของหวานที่กินจนอิ่มหมีไม่หวังให้โลกสวยจะอิ่มหมีหรืออิ่มมาไม่ได้หวังจะฟลาฮะไม่ได้หวังจะบินทลายฉันแค่หาความสุขแบบไม่มีใครมาปุดฉาถ้าลำไส้ไม่สุขขี่ฉันก็ไปขี่ที่สุขขาลองอะไรดีที่อยากลองความหลังอันผมคือฉันฟื้นตัวเองแต่ในสมองมันอยากมองจึงไม่หวังอนาคตให้มันลบอดีตหายฉันไม่หวังให้เทวดามาดีดพินดีดสายฉันไม่ได้หวังความรู้จากการศึกษาในหลักสูตรไม่ได้หวังโภชนาจากแอลกอฮอล์ที่หมักบูดฉันไม่ได้หวังชูมือฉันไม่ได้หวังฉันชูมือเพราะกลัวว่าหวังมากไปสุดท้ายจะกลายเป็นผิดหวังฉันไม่ได้หวังให้คนรักฉันไม่ได้หวังให้คนชังไม่ได้หวังว่าชื่อเสียงแล้วมันจะดับหรือโด่งดังฉันไม่ได้หวังชูมือฉันไม่ได้หวังฉันชูมือเพราะกลัวว่าหวังมากไปสุดท้ายจะกลายเป็นผิดหวังฉันได้แต่หวังบ้านระเบิดฉันได้แต่หวังให้สันติสุขกลับมาเถิด yeah. ฉันได้แต่หวังให้ความคิดคนมันบังเจอแต่ฉันไม่หวังให้ทุกอย่างสมหวังมันฮาเวิร์ดหวังไอ้หวังมันตายแน่นอนจะสมหวังหรือสมศรีแม่งก็ต้องตายแน่นอนฉันไม่ได้หวังให้นักกวีมาแก้กลอนไปให้มันตรงกับชีวิตกูแต่กูนี่แหละจะแก้เองเว้ยฉันไม่ได้หวังให้ใครมาแก้เวรหรือแก้กรรมทุกอย่างมันดีอยู่แล้วถึงใครจะบอกว่าแย่ระยำฉันไม่ได้หวังให้ฮิปฮอปมันแพร่พันจนเด็กอยากจะซื้อมันแต่ขโมยเงินจากแม่มันเอ้าตำแหน่งฉันเป็นแค่เบ๊มันหวังเฉาฉันไม่ได้หวังจะเป็นพระเอกมันจันเจ้าแล้วไม่ได้หวังจะเลียขาให้ท่านเปาฉันแค่หวังความสุขเล็กๆจากชีวิตที่สั้นเอาสั้นเอาความรู้จากการศึกษาในหลักสูตรฉันไม่ได้หวังโภชนาจากแอลกอฮอล์ที่หมักบูดฉันไม่ได้หวังฉันไม่ได้หวังเพราะกลัวว่าหวังมากไปสุดท้ายจะกลายเป็นผิดหวังฉันไม่ได้หวังให้คนรักฉันไม่ได้หวังให้คนชังไม่ได้หวังว่าชื่อเสียงจะดับหรือโด่งดังฉันไม่ได้หวังฉันไม่ได้หวังเพราะกลัวว่าหวังมากไปสุดท้ายจะกลายเป็นผิดหวังเอ้สู้มือสู้มือครับผมเยี่ยมความหวังมันสิ่งที่ดีครับผมแต่เรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ต้องหวังอะไรมันมากก็ได้ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับขอเสียงให้ KQ อีกหนึ่งทีเป็นไงบ้างได้กลับมายืนบนเวทีนี้อีกครั้งก็รู้สึกดีใจครับที่ว่าได้กลับมาตรงนี้อีกครั้งผมประทับใจมากที่ว่าคนดูที่เป็นรุ่นลุงรุ่นป้าครับไม่เคยฟังแร็ปแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าฟังเพลงของผมแล้วทำให้ชอบเพลงแร็ปไปด้วยครับขอบคุณคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับไม่น่าแปลกใจที่คนจะชอบเพลงของเขานะเพราะว่ามันสนุกมากๆแล้วก็ให้ข้อคิดให้อะไรเงี้ยหลายอย่างมากๆเลยใช่ค่ะถามโปรดิวเซอร์หน่อยดีกว่ากับเพลงเมื่อสักครู่เป็นยังไงบ้างคะพี่ขันชอบชอบชอบครับก็จริงๆรามเขามันเป็นคาแรคเตอร์ของเขาเลยนะพันช์ไลน์ของเขาเนี่ยฟังแล้วมันแบบมันฮิตแล้วแบบฟังแล้วก็โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วมันตลกก็ขอให้โชคดีนะครับก็รอฟังผลงานของ KQ ครับขอบคุณครับพี่ขังขอบคุณครับเมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะพี่โจ้ครับพี่โจ้ได้ฟังเต็มๆแล้วแล้วเพลงนี้นี่เป็นเพลงที่เคยทำมาแล้วเอามาทำใหม่ซึ่งผมว่ามันผ่านการกันกองแล้วมันมีความเดือดของ KQ แห่ง Rap Is Now อยู่ประมาณหนึ่งคือชอบนะครับชอบพันช์ไลน์ของเขาตรงที่มันไม่ง่ายเลยที่จะทำให้เราคิดตามไปในเรื่องดีๆที่เขาพยายามจะเล่าให้เราฟังสุดยอดนี่คือเสน่ห์ของคุณนะครับผมขอบคุณมากครับโจครับผมครับนี่แค่เปิดเท่านั้นนะแค่น้ำจิ้มครับพี่ไอ้วันนี้วันนี้นี่ After Shock จริงๆเราขนความสนุกมาเพียบผ
ราะฉะนั้นช่วงหน้ามามันกันต่อกับ The Rapper After Show Ozeus right here Ozeus right here Ozzy What's up, Rap Star? Yo, what's up, bro?